ช่วงนี้เราไปตรวจสอบเรื่องของพายุฤดูร้อนค่ะโดยที่จังหวัดมหาสารคามนะคะก็ได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่อำเภอบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอวรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะพบหลังคาบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวนกว่า13หลังทีเดียวค่ะเกิดเหตุพายุฤดูร้อนในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตั้งเต็นท์เตรียมที่จะจัดงานส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสัตว์ซึ่งกำหนดที่จะจัดขึ้นในวันนี้นะคะซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุเป็นบริเวณด้านหลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อใหญ่อำเภอวรบือจังหวัดมหาสารคามทำให้เต็นท์ถูกแรงลมพัดพังราบไปถึง13หลังลมพายุยังพัดกระหน่ำหลังคาบ้านเรือนของประชาชนเสียหายไป10กว่าหลังซึ่งในขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อใหญ่โดยนายกิติชัยพิมพ์จ่องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อใหญ่ก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่กองช่างและงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อใหญ่ออกไปสำรวจความเสียหายโดยในเบื้องต้นพบว่าเหตุพายุพัดในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อใหญ่ก็จะได้เร่งซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายซึ่งที่บ้านบ่อใหญ่หมู่ที่3และหมู่ที่13มีรวมทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่นะคะก็เป็นที่หากทราบจำนวนที่ชัดเจนก็จะมีการรายงานให้ทางอำเภอบรบือทราบเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปพร้อมทั้งยังฝากเตือนประชาชนว่าในช่วงนี้เข้าสู่ช่วงของพายุฤดูร้อนขอให้ซ่อมแซมบ้านเรือนให้ได้รับความแข็งแรงมั่นคงและระมัดระวังอันตรายจากพายุไม่อยู่ในที่กลางแจ้งในช่วงที่เกิดพายุก็จะลดความสูญเสียลงได้ค่ะ